สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอิงกี้จะมาชวนทุกคนนะคะชิมอันนี้เลยค่ะเป็นไอศครีมนะคะช็อกโกนัตตี้ครันช์นะคะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยแกะข้างในว่ะอุ้ยดูสิโหยต้องไหนโอ้โหตักยากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็มีถั่วเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ยนี่เป็นรสช็อกโกแลตค่ะเป็นไอศกรีมรสช็อกโกแลตใส่ถั่วแล้วก็มีเม็ดช็อกโกแลตนะคะอร่อยเยี่ยมอร่อยมากเลยแต่เม็ดช็อกโกแลตขมไปหน่อยเดี๋ยวเอ็งก็ขอตัวไปกินไอศครีมแสนอร่อยก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอันนี้นะคะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะเซเว่นมีคือพอดีไปซื้อที่เซเว่นมานะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ